Brilliant Jump การฝึกตามแผนระยะยาวของเนโตกำลังดำเนินอยู่ในนอร์เวย์กองทหารฝรั่งเศสกำลังเตรียมยานพาหนะและยุทโธภัณฑ์ของพวกเขาสำหรับการขนส่งและขบวนยานพาหนะจากพื้นที่พักรอหรือพื้นที่พักพล Staging Area ในริกกะนอร์เวย์จากนั้นจึงเคลื่อนย้ายขึ้นเหนือไปยังพื้นที่ฝึกเรนาเพื่อสนับสนุนการฝึกเนโตมีการพัฒนาและฝึกอบรมอย่างสม่ำเสมอเพื่อปรับปรุงความพร้อมการประสานกันและความสามารถปฏิบัติการร่วมกันการฝึกซ้อมจะทดสอบและตรวจสอบความสมบูรณ์ของกองพลที่มีความพร้อมระดับสูงในนอร์เวย์สำหรับการใช้หน่วยองค์ประกอบในกองกำลังตอบโต้ของเนโต NATO Response Force 2022 ออสโลเมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์ Brilliant Jump 22 การฝึกเคลื่อนย้ายเข้าวังกำลังประจำปีของ NATO Response Force จบลงที่นอร์เวย์ตอนใต้ในวันพฤหัสบดีที่ 17 มีนาคม 2022 หลังจากการฝึกฝนที่เข้มข้นกว่า 2 สัปดาห์กำลังรบทางทะเลทางอากาศทางบกจาก 12 ชาติเนโตรวมกำลังพลประมาณ 3,300 นายฝึกฝนทักษะในหน่วยเคลื่อนที่เร็วและความสามารถปฏิบัติการร่วมกัน General พลเอกจอร์กโฟเมอร์ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการกำลังรบร่วมพันธมิตรบรูนซัม Allied Joint Force Command บรูนซัมเป็นหน่วยบัญชาการของเนโตซึ่งมีกองบัญชาการอยู่ที่เมืองบรูนซัมประเทศเนเธอร์แลนด์ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2004 ผู้บัญชาการยกย่องประเทศที่เข้าร่วมในการแสดงให้เห็นถึงความสามารถของหน่วยเคลื่อนที่เร็วพร้อมรบทุกที่และเมื่อใดก็ตามที่ต้องการโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงของอาร์กติกผู้บังคับบัญชาของ NATO Response Force หมุนเวียนเป็นประจำทุกปีระหว่างกองบัญชาการของ NATO ระดับปฏิบัติการ2แห่ง Allied Joint Force Command Naples ในอิตาลีและบรูนซัมในเนเธอร์แลนด์หน่วยบัญชาการกำลังรบร่วมพันธมิตรบรูนซัมเป็นกองบัญชาการสังกัดในกองกำลังตอบโต้ NATO Response Force ประจำปี 2022 แรกเริ่มก่อตั้งเมื่อปี 2002 NATO Response Force มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีกำลังรบข้ามชาติประกอบด้วยหน่วยทางบกทางอากาศทางทะเลและหน่วยปฏิบัติการพิเศษเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วจัดเตรียมให้เป็นหน่วยการป้องกันและการตอบโต้ทางทหารอย่างรวดเร็วต่อวิกฤตการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนอกจากนี้ยังสามารถปฏิบัติการสนับสนุนสันติภาพให้การป้องกันโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญและการสนับสนุนการบรรเทาภัยพิบัติกองกำลังเนโตจะยังคงฝึกซ้อมต่อไปในนอร์เวย์ขณะที่พวกเขาเข้าร่วมการฝึก Cold Response ที่นำโดยนอร์เวย์การซ้อมรบฤดูหนาวทุก2 ปีในภาคเหนือ Cold Response เป็นการฝึกซ้อมเชิงรับภายใต้เหตุการณ์ในมาตราที่ 5 ของเนโตมาตราที่ 5 กำหนดว่าหากพันธมิตรเนโตตกเป็นเหยื่อของการโจมตีด้วยอาวุธสมาชิกแต่ละรายของพันธมิตรจะถือว่าการกระทำรุนแรงนี้เป็นการโจมตีด้วยอาวุธต่อสมาชิกทั้งหมดและจะดำเนินการตามที่เห็นว่าจำเป็นเพื่อช่วยเหลือสมาชิกพันธมิตรที่ถูกโจมตีจุดมุ่งหมายคือเพื่อฝึกอบรมการเสริมกำลังเพิ่มเติมของพันธมิตรภายใต้สภาพภูมิอากาศที่ท้าทายเสริมสร้างความพร้อมและขีดความสามารถของกำลังรบที่เข้าร่วมมีทหารมากถึง 30,000 นายจาก 27 ชาติเข้าร่วมรวมถึงประเทศพันธมิตรเนโตอย่างฟินแลนด์และสวีเดนณปัจจุบันสวีเดนและฟินแลนด์ขยับเข้าใกล้การเป็นสมาชิกขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหลังจากสมาชิก 30 ชาติลงนามในพิธีสารรับรองทั้ง2 ประเทศ Story by NATO Media Information Center NATO Supreme Headquarters Allied Powers Europe Video by Petty Officer First Class William Dodge เรียบเรียงและแปลโดยวนาลีฮันเตอร์